ยิ้ม สู้ๆครับเราทหารอันนี้นะครับก็จะไปรวมกันฝึกก่อนยอดเยี่ยมครับทุกคนยิ้มสู้จูมือให้ด้วยครับยอดเยี่ยมเหลือเกินสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้เราอยู่ที่ชุมทางบางซื่ออีกแล้วนะครับวันนี้มาชมบรรยากาศนะครับการเดินทางในช่วงเช้า7:30ครับหลังจากที่การรถไฟนำรถด่วนรถเร็วรถด่วนพิเศษนะครับขึ้นไปวิ่งที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรสถานีบางซื่อระดับดินข้างล่างนะฮะบางซื่อเก่านี่ก็เงียบเหงาไปเลยทีเดียวเพราะว่าเหลือแค่รถธรรมดาชานเมืองกับรถชานเมืองรถธรรมดาแล้วก็รถชานเมืองนั่นแหละไม่ใช่รถธรรมดาเหลือแค่รถธรรมดาทางไกลรถพวกไปบ้านตาคลีไปพิษณุโลกหลังที่เหลือก็จะขึ้นไปข้างบนหมดแล้วข้างล่างนี่ง้อยเงาแต่ร้านค้านี่คือคักนะครับกลับกันเลยเท่าที่ถามดูคือขายดีขึ้นเพราะว่าผู้โดยสารที่จะไปใช้บริการที่สถานีกลางเขาจะมาลงกันตรงนี้ฮะมาลงตรงนี้แล้วกินตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าไปร้านอาหารข้างในมันมีไม่เยอะแล้วทางข้ามนะครับทางข้ามจากบางซื่อนะเดี๋ยวค่อยแพนไปทางข้ามจากบางซื่อที่จะตัดเข้าไปสถานีกลางนั้นยังไม่เปิดใช้นะครับทำให้ผู้โดยสารที่มาบริเวณบางซื่อเก่าเนี่ยเขาลงตรงนี้เลยถ้าไม่ลงตรงนี้ก็คือขับอ้อมนะฮะขับไปบดิพัฒน์นั่นแหละบดิพัฒน์แล้วก็วนไปตรงศาลเยาวชนแล้วก็วนมาด้านหน้าซึ่งกว่าจะถึงนะครับเช้านี่เสียเวลาเลยแล้วมองไปทางโน้นครับน่าจะเป็นผู้โดยสารจากรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะที่เดินออกมาจากตัวอาคารของสถานีกลางปกติร้านค้าร้านกับข้าวพวกนี้ช่วงเช้าจะคึกคักเพราะว่าผู้โดยสารที่ลงรถช่วงเช้านั้นก็ลงปุ๊บกินปั๊บเลยนะที่เคยเห็นอันนี้ก็อาจจะไม่คึกคักนะฮะแต่คือขายได้เกือบทั้งวันนะครับผู้โดยสารจากหัวลำโพงนั้นถูกโยกย้ายมาขึ้นที่นี่เป็นต้นทางนี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็ต้องมีเปลี่ยนมีแปลงไปผู้โดยสารที่เห็นณตอนนี้นะครับยืนกระจัดกระจายกันอยู่คือผู้โดยสารรถชานเมืองนะซึ่งก็เยอะเหลือเกินแล้วขบวนที่กำลังจะเข้ามานะครับขบวนที่356สุพรรณบุรีกรุงเทพและผู้โดยสารยืนรอกันเยอะเหลือเกินตลอดแนวผู้โดยสารเริ่มขยับตัวทุกคนแล้วครับรถมันมาโอ้ยจอดถึงเราเลยว้าโอ้โหดูผู้โดยสารบนรถนะฮะรถเมล์เรียกพี่เลยครับยืน นี่คือรถชานเมืองครับที่ยังใช้บริการและยังต้องจอดที่บางซื่อแล้วมองขึ้นไปบนตัวรถครับแล้วมีคนลงเยอะซะด้วย
ขบวนนี้คนรู้สึกจะหนาแน่นนะ เคยไปถ่ายอยู่ที่รามานะฮะ จอดอยู่ตั้งนานคนลงไม่หมดสักทีเพราะมามันอัดกันอยู่นี่ครับยืน4 คันนะครับ4 หรือ 5เนี่ยน่าจะ5 คันเลยนะฮะโอ้แน่นโอ้รถชานเมือง5 คันเลย ยาวออกเดินทางไปแล้วครับเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในแล้วฝั่งสถานีกลางบางซื่อนะฮะเราจะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์นะครับของบรรดาผู้ขับวินมอเตอร์ไซค์นะฮะก็จะมาจอดเรียงรายกันตรงนี้เห็นจอดเยอะขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ทั้งรถเมล์ทั้งรถอันนี้ฮะคือเส้นนี้เนี่ยจะเป็นเส้นที่รถจะวิ่งวนสวนถ้าเข้ามาจากทางด้านศาลนะครับเข้ามาเราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วเข้ามาเส้นนี้เนี่ยเหมือนที่แท็กซี่วิ่งไปนะฮะมันเป็นวิ่งสวนแล้วฝั่งนี้ก็กลายเป็นที่จอดรถไปซะแล้วยิ่งถ้าช่วงเย็นน่าจะจอดเยอะเลยนะครับแล้วมีรถทัวร์นะมาจอดสวนด้วยนะขับสวนมาเอาเท่าที่เห็นนะฮะแล้วกลางคืนก็มืดนะครับผมมาแล้วมืดจริงๆเดินมากลัวก็ชนมายิ่งฝั่งโน้นนะผู้โดยสารยามเช้าต้องวิ่งลากกันนะครับรถมันเลี้ยวเข้าไปที่สถานีกลางไม่ได้ก็ต้องลงเอาตรงนี้แล้วใกล้สุดแล้ว4110อันสตอม4110รถจักรเปล่าครับโอ้โหบรรยากาศแบบนี้ครับทุกทีเช้าเวลามาอยู่ที่เราจะเห็นหัวรถเปล่าวิ่งสับไปสับมานะฮะอันนี้มายืนแบบเกือบชั่วโมงแล้วเพิ่งจะเห็นหัวแรกที่ทำให้เราหวนลำลึกนะฮะแต่ของบางอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงนั่นแหละแค่คิดถึงเฉยๆขบวน342นะฮะแก่งคอยกรุงเทพเดินทางเข้าสู่ชานชาลาที่2นี่ก็เป็นมุมที่แปลกตาอีกมุมหนึ่งนะฮะถ้าทุกคนได้ดูคลิปของผมบ่อยๆที่มาถ่ายที่บางซื่อเพราะว่าปกตินั้นรถชานเมืองเขาจะเข้าจอดชานชาลา4ส่วนรถชานชาลา2ก็จะเป็นรถทางไกลนะครับตั้งแต่เอารถขึ้นไปวิ่งข้างบนนะฮะเขาก็เอามาวิ่งชานชาลา2แทนแล้วขบวนรถชานขบวนที่342ลงทางแก่งคอยกรุงเทพทำให้ผู้โดยสารลงที่ชานชาลา2นั้นสะดวกครับไม่ต้องเดินข้ามรางไปมาอัลสตอม4405ว้าแก่งคอยกรุงเทพมีผู้โดยสารน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า8 โมงแล้วน่าจะเลยเวลางานนะครับแต่ถ้าขบวนช่วงเช้านี่เขาจะรีบเข้ามาทำงานคนจะอัดแน่นเลยให้ทัน8 โมงบางหน่วยงานเขาก็เข้างานกัน8 โมงครึ่งนะฮะถ้านั่งแก่งคอยมาก็จะเลททำให้คนบางตาอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เข้างาน8 โมงกว่าหรือ9 โมงนะครับนั่งแก่งคอยมาได้
หรืออาจเพราะเลือกไม่ได้นะครับ เพราะสั่งไม่ได้ คือแก่งคอยมาเวลานี้ก็จำเป็นต้องนั่งคันนี้แหละ ตอนนี้จอดอยู่ชานชาลา2นะครับ ผู้โดยสารขึ้นรถกัน ตามแต่ละตู้นั้นก็มีเก้าอี้ว่างนะ ไม่ค่อยเยอะ เสียงระฆังตีมาแล้วครับ แล้วก็เสียงบีดจากด้านหน้า เคลื่อนตัวแล้ว วันนี้ก็หมอกหนาตานะครับ หรือว่า PM 2.5 สูดกันเข้าไป ก็มีเนี่ยนักเดินทางที่จะต้องใช้สถานีกลางหรือรถไฟสายสีแดงก็พากันเดินข้ามทางนะครับ เดินทางข้ามรางไปเพื่อจะไปอีกฝั่งหนึ่งรถกำลังขึ้นสะพานดำแล้วนะฮะผู้โดยสารที่เดินออกมานะครับ ระหว่างสถานีเมื่อรถโดยสารมาถึงก็ยืนโบกมอเตอร์ไซค์บ้าง ยืนหารถกันบ้างนะครับ ฝั่งโน้นครับแท็กซี่ ก็จะเป็นการเดินทางกันทหาร980ขบวน 980 นะครับ บรรทุกทหารเกณฑ์ผลัดใหม่ผลัด4นะตีคู่กับรถลพบุรีเข้ามาแล้ว ใครจะเข้าก่อนกันนะฮะ จริงๆแล้วก็คงเป็นรถทหารนะฮะ ฝึกใหม่ ยังไม่ได้ฝึกเลยผลัด4นะครับผลัด4ทหารเรือ โอ้โหลพบุรีแซงครับลพบุรีแซงเพราะมี3คันนะครับ มาแล้วโอ้โหดีเซลรางแซงเข้าก่อนลพบุรีกรุงเทพอันนี้เจ้าที่ฝากของไปกับขบวนนะครับอิตาชิ4521พ่อค้าแม่ค้าก็พร้อมนะครับ ขายของให้กับเราบรรดาทหารใหม่ผู้ที่เดินทางมากับขบวน 980 เดินทางเข้าสัตหีบเตรียมรับการฝึกครับโบกมือบายบายครับกำลังใจดีมากตื่นเต้นแล้วครับเข้ากรุงเทพกันหลายคนอาจจะเคยอยู่กรุงเทพอยู่แล้วนะฮะตอนนี้รถชานเมืองก็ขนาบข้างกันส่วนนี้ตู้แอร์น่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่เดินข้ามรถกันเลยครับสำหรับรถชานเมืองต้องเดินข้ามตัวรถกันไปแล้วนะฮะเพราะว่าจอดขวางกันนี่ผัดซียิ้ม สู้ครับยิ้มน้องทุกคนสู้นะฮะโอ้รถอันนี้ใหม่ครับกสข1244
เจียมเลย อ๋อ ขยะนะครับ ขยะเก็บทิ้ง ได้เลย300 บาทชาร์จได้เลยพี่300 บาทชาร์จได้เลย10,000เนี่ยเราได้มีไฟ ขายของไปครับ นี่เป็นรถพิเศษจัดเฉพาะนะฮะ เป็นขบวนทหารขึ้นยาก ก็จะมี3 เดือนครั้งนะครับสำหรับขบวนนี้ เพราะว่าทหารเรือนั้นจะมี4 ผลัดนะครับ ปีหนึ่งเขาจะมี4 ผลัด ตั้งแต่พฤษภาสิงหาพฤศจิกาแล้วก็กุมภาพันธ์นี่ก็วันที่2 กุมภานะครับหรือว่าผลัด4พร้อมแล้ว พร้อมลุยนี่เราเดินไปที่หัวขบวนนะฮะเราดูหัวรถ นี่เป็นขบวน 980 เดินทางมาจากทางใต้นะครับ พอมาถึงบางซื่อแล้วจะเดินทางไปที่ภูตะหลวงนะฮะก็จะเปลี่ยนชื่อเลขขบวนเป็น 981 เปลี่ยนแค่เลขนะครับแต่ว่าการเดินรถเหมือนเดิม รถชานเมืองพร้อมออกเดินทางครับเอายังมีคนขึ้นอยู่เอาวิ่งฮะยังพร้อมรอนะครับเปิดวีด3 รอบแล้วยังไม่ออกสักที คนน่าจะยังขึ้นไม่หมดนะเพราะยังมีที่เลยมาอีกตอนนี้ออกแล้วครับเคลื่อนตัวแล้วขึ้นสะพานดำแล้วนะแล้วก็ผ่านมุ่งหน้า3 เสนเหลือ3 ตู้แล้วยาวไปนะครับปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงขายเลยตอนนี้พ่อค้าแม่ค้านะครับรีบขายของให้กับเหล่าบรรดาทหารใหม่รถยังไม่ออกนะเจ้าหน้าที่ลงมายืนรอข้างล่างกันอยู่นี่คือผู้ที่ทำขบวนลากมานะครับฮิตาชิ4521ตอนนี้ก็ซื้อขายสินค้ากันอยู่ระหว่างพ่อค้าแม่ค้าตามสถานีนะครับก็ซื้อขายกันหลายคนนั้นมารอขายครับนานๆจะได้ขายกับขบวนแบบนี้เพราะว่าเขา
มาเดินทางไกลนะครับ อาจจะจอดแวะกลางทางแล้วก็ได้ซื้อของ มีทั้ง power bank ก็มีน้ำมีขนมขบเกี๊ยวโน่นนี่นั่นนะเพียบแล้วแต่จะขายเดินกันตั้งแต่ท้ายขบวนยันหัวขบวนเดินกันขวักไขว่เลย ซื้อขายกันน้องๆทหารใหม่ เจอหน้าเมื่อกี้ครับยิ้มกันทุกคนฮะยิ้มสู้ก็ต้องยิ้มแล้วข้างหน้าจะเจออะไรยังไม่รู้นะครับบางคนก็ตื่นเต้นปนละคนความกลัวสับสนวุ่นวายในใจนี่แหละจะเจออะไรวะจะเข้าไปในกรมในกองจะเจออะไรจะเป็นยังไงนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่นะครับเข้าไปก็ต้องปรับตัวกันก่อน2 เดือนตื่นตี 5ออกวิ่งออกฝึกออกกำลังกายแล้วก็เรียนนะครับมีเรียนด้วยมีผู้หญิงมาดึงหาขบวน318นะครับมาไม่ทันแล้วนี่ก็น้ำชากาแฟครับเดินขายน้ำขายได้ขายได้ขายเราทหารอันนี้นะครับก็จะไปรวมกันฝึกก่อนเมื่อฝึกเสร็จก็จะมีการแยกหน่วยแยกเหล่านะครับอาจจะไปอยู่เรืออาจจะไปสอรฟต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหรือว่านาวิกโยธินนะฮะบรรยากาศหนึ่งตอนอยู่ที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่นะครับหลายคนเลยมีการขู่จากรุ่นพี่บ้างจากที่จ่าผู้ฝึกบ้างนะว่าตกนยมึงตายอะไรเงี้ย ไปตกสอรฟฝึกตายแบบใครที่ตกหน่วยพวกนี้คือฝึกนะฝึกหนักอะไรเงี้ยกลัวกันบางคนก็ได้ไปลงเรือตกกองเรือยุทธการตกแต่ละหน่วยแล้วที่เขาจะส่งไปสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายนะครับชีวิตที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่2 เดือนนั้นก็แยกย้ายกันไปแล้วก็ไปเริ่มที่ใหม่อีกที่หนึ่งครับฝึกอีก2 เดือนแล้วก็อยู่กันประมาณนี้แหละครับใครที่อยู่นยนี่ก็จะสนุกสนานนะติดกับหาดเตยงามนาวิกโยธินส่วนสอรฟนั่นก็จะมีหาดมีอะไรเหมือนกันนะทางโน้นไม่เคยไปอันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับไม่ได้ยินเสียงแบบนี้นานแล้วนะฮะตั้งแต่รถทางไกลทั้งหมดขึ้นไปวิ่งข้างบนนั้นข้างล่างนี่ก็น้อยมากที่จะได้มาเห็นกันก็รถวิ่งแป๊บเดียวนะครับช่วงเย็นนี่รถชานเมือง313ออกนี่ก็จบเลยนะครับรถเคลื่อนตัวแล้วครับข้างหลังยังขึ้นกันไม่หมดเลยขายของกันไม่ทันอีกขบวนทหารครับยุทธชีพ4521ทำขบวนดูน้องๆนะครับจะชูมือให้ไหมทุกคนนั้นแงนมองป้ายสถานีกลางบางซื่อกันทุกคนนี่ครับโบกมือยอดเยี่ยมครับทุกคนยิ้มสู้
ชูมือให้ด้วยครับเยี่ยมเหลือเกินนี่ครับสู้ครับสู้เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ คิดถึงตัวเองนะตอนเดินทางเข้า อารมณ์มันปั่นป่วนเหลือเกิน ต้องบอกว่าปั่นป่วนจริงๆทุกคนทุกสายตานะครับจริงๆแงนมองป้ายสถานีกลางบางซื่อพอรถผ่านพ้นไปแล้วนะครับผู้คนก็เตรียมข้ามทางจุดข้ามนั้นมีแค่หัวก็เรียกว่าทางเหนือทางใต้นะครับหัวชานท้ายชันตอนนี้ก็โน่นแล้วครับเดินทางโชคดีครับได้รับการฝึกแล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรงได้อยู่หน่วยที่ตัวเองต้องการนะฮะบางคนก็ชอบบู๊ก็โน่นเลยขอไปนาวิกโยธินเลยไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่ายิงปืนอะไรกันฝึกสนุกสนานนะครับหลังจากนั้นก็แยกอีกนะฮะออกเข้าไปข้างในแล้วฝึกที่หน่วยแต่ละหน่วยแล้วก็แยกกันลงแต่ละจุดอีกโชคดีน้องๆทหารใหม่เป็นกำลังใจครับสู้เดี๋ยวกันก็ผ่านไปฝึกออกมาแล้วก็จะทำให้เราแข็งแรงแข็งแกร่งหากเราผ่านมันมาได้นะครับหากผ่านนะฮะหากผ่านได้แต่เชื่อว่าน้องๆทุกคนผ่านมันได้ครับก็อวยพรนะครับจากรุ่นพี่ผมก็คนหนึ่งเคยไปแบบนี้แหละแต่ไม่ใช่นั่งรถไฟนะผมนั่งรถทัวร์ เทคโฟโต้ถ่ายไปเรื่อยครับมาส่งน้องๆทหารใหม่ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อสวัสดีครับ